าวสวนชาวไร่อีสานตะวันออกอีก4วันฝนมาแน่ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่29มกราคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณประเทศไทยทางตอนบนฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะมีพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับซึ่งก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนนะครับในวันนี้วันพรุ่งนี้และมะรืนนี้นะครับ29จนถึง31มกราคม2566จะเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นสุดๆนะครับในระลอกนี้จะหนาวเย็นที่สุดในระลอกนี้นะครับ29จนถึง31มกราคม2566จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้และมีกำลังแรงตลอดทั้งช่วงผลักดันในด้านของเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง 1,014 จนถึง 1,024 เฮกโซปาสคาลแผ่ลงมาแตะพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ทางตอนบนในบางพื้นที่เราจะเห็นเคอร์ฟที่ยื่นนะครับมีความถี่มีความลึกมีความต่อเนื่องและเส้นเคอร์ฟที่ยื่นนะครับยื่นลงมากลางประเทศดังนั้นหนาวระลอกนี้จึงหนาวกว่าในทุกรอบที่ผ่านมานะครับบวกกับลมกระโชกแรงเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงกลางวันทั้งในช่วงเย็นและในช่วงดึกของทุกวันนะครับจนถึงในวันพรุ่งนี้30มกราคม2566และหลังจากนั้น31มกราคมลมกระโชกแรงจะลดลงนะครับแต่หนาวเย็นสุดในรอบนี้29จนถึง31มกราคมนะครับหลังจากนั้นลมกระโชกแรงก็จะอ่อนกำลังลงและอากาศจะอุ่นขึ้นในช่วงวันที่31ในช่วงเย็นจนถึงวันที่1กุมภาพันธ์นะครับจากนั้น2จนถึง7กุมภาพันธ์จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาซึ่งพื้นที่ฝนจะเน้นอีสานก่อนนะครับโดยเฉพาะทางตอนล่างและฝั่งตะวันออกบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเข้ามาก่อนนะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและนะครับจะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ยโสธรอำนาจเจริญรวมถึง101และสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับในระยะต่อไปและหลังจากนั้นจะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก่อนที่ในวันที่3กุมภาพันธ์จะเริ่มกระจายมาที่บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคกลางทางตอนล่าง4กุมภาพันธ์จะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและวันที่5จนถึง7กุมภาพันธ์กลุ่มฝนฟ้าคะนองยังคงมีลักษณะของการกระจายตัวบริเวณภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกตลอดทั้งช่วงนะครับแต่กลุ่มฝนรอบนี้จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยรินๆปรยๆนะครับเข้ามาเป็นส่วนใหญ่และเน้นมีเมฆครึ้มมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ทางตอนล่างรวมถึงทะเลอ่าวไทยให้พัดเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับส่วนพื้นที่ที่อาจจะมีฝนปานกลางจนถึงหนักเข้ามาจะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างและรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับส่วนพื้นที่อีสานทางตอนบนทางตอนกลางรวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับเน้นมีเมฆครึ้มเข้ามามากส่วนภาคเหนือจะไม่เน้นฝนนะครับในช่วงนี้เพราะยังคงมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอากาศแห้งอากาศเย็นยังคงหลงเหลืออยู่นะครับการพัดนำความชื้นจะพัดนำความชื้นจากทางตอนล่างๆนะครับและฝั่งตะวันออกของอีสานค่อยๆไล่เลียงไปนะครับจากอีสานทางตอนล่างตอนกลางขึ้นไปตอนบนมาที่ภาคตะวันออกภาคกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางขึ้นไปสู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคกลางตอนบนรวมถึงภาคเหนือทางตอนล่างนะครับส่วนภาคเหนือทางตอนบนอาจจะไม่ถึงนะครับเนื่องจากความชื้นยังคงพัดเข้ามาไม่ถึงนะครับเป็นระลอกแรกที่มีการพัดนำความชื้นเข้ามาซึ่งอากาศแห้งอากาศเย็นยังคงหลงเหลือนะครับจากการลุกไล่ความชื้นเข้ามาไม่ถึงดังนั้นภาคเหนือโดยส่วนมากก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับในช่วงที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคต่างๆนะครับดังนั้นขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งคาดว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศแจ้งเตือนในด้านของฝนเข้ามานะครับในช่วงต้นเดือนนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับซึ่งก็เหลืออีก4วันนะครับที่จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาคือในช่วงวันที่2กุมภาพันธ์2566และนะครับจะมีฝนตกยาว2 3 4 5 6 7
และในบางพื้นที่นะครับอาจจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาโดยเริ่มตั้งแต่ในวันที่1โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนับรวมกันแล้วก็ประมาณ6จนถึง7วันเลยนะครับฝนระลอกนี้โดยเฉพาะพื้นที่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรต้องระวังนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออกในช่วงนี้ส่วนการแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นนะครับในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นจึงมีอากาศเย็นจนถึงหนาวจากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงพัดเข้ามาปกคลุมนะครับและมีลมกระโชกแรงเข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรงทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นนะครับภาคใต้คลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า4 เมตรส่วนอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างจากฝั่งสูงมากกว่า2 เมตรนะครับชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือและเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยงดออกจากฝั่งในช่วงนี้นะครับภาคเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาต่ำสุด 11-15 องศาและสูงสุด 26-32 องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 1-10 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวลมกระโชกแรงอุณหภูมิต่ำสุด 8-13 องศาและสูงสุด 23-27 องศาบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นจนถึงหนาวลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด 15-18 องศาและสูงสุด 28-30 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกอากาศเย็นจนถึงหนาวลมกระโชกแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด 15-21 องศาและสูงสุด 27-30 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรกรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด 17-19 องศาและสูงสุด 28-31 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งหนาวเย็นระลอกนี้นะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะหนาวเย็นกว่าทุกระลอกที่ผ่านมานะครับ29จนถึง31มกราคมนะครับหนาวเย็นสุดในฤดูหนาวของปีนี้พื้นที่ไหนมีอุณหภูมิเท่าไหร่กันบ้างและหนาวเย็นสุดอุณหภูมิแตะที่เท่าไหร่กันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้นะครับส่วนภาคใต้ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเหลือ 40% ของพื้นที่แต่ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่บริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 19-24 องศาสูงสุด 27-30 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนองลดลงเหลือ 20% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 30-33 องศานะครับต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวต่างประเทศกันนะครับภาพข่าวต่างประเทศภาพแรกที่อิหร่านได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 5.9 ที่เมืองคอยจังหวัดอาซาไบจานทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิหร่านเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเวลาของประเทศไทยนะครับตรงกับเวลา 1:14 นาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา 29 มกราคม 2566 ทำให้มีผู้เสียชีวิต 7 คนและบาดเจ็บ 440 คนนะครับแรงสั่นสะเทือนยังรับรู้ได้ในหลายเมืองรวมถึงเมืองทราบลิสเมืองหลวงของจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกที่อยู่ใกล้เคียงนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์ลฟอรัมข่าวสารต่างประเทศรวมถึงที่ฝรั่งเศสนะครับฟิกเดอร์นอร์ที่ราบสูงยอดเขาความสูง 1,211 เมตรอากาศหนาวเย็นติดลบ 8 องศาและมีน้ำค้างแข็งขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์ลฟอรัมข่าวสารต่างประเทศหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ